ฟ้าพยากรณ์ครับที่ผมจะมาหาสิ่งที่ทำกันนะครับอย่างเช่นอันนี้เองนะครับผมจะมาระเบิดกันนะครับซึ่งผมขุดบ่อไปนะครับทุกคนค่อยดูเองนะครับว่าลึกขนาดไหนครับมารอดูกันได้เลยนะครับตราเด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 ดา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 ดีโดผมกำลังทำทางอยู่นะครับนำทาง TNT นะครับให้มันไปที่ไหนสักที่นี่แหละครับที่ไกลๆผลนะครับที่มันไกลผลนะครับแล้วผมก็จะระเบิดเตียงนอนตัวเองครับแล้วผมก็เอาขึ้นนะครับผมก็เดินระเบิดเตียงนอนตัวเองแล้วผมก็เลี้ยวหนีออกนะครับพอผมหนีออกแล้วครับผมก็จะระเบิดตรงนี้ครับวนมาเตียงนอนเหมือนเดิมครับนี่ครับเสียงอะไรฮะเสียงอะไรอ่ะอ๋อมีโจรขโมยชื่อว่าเอนเดอร์แมนไม่ใช่เซเลนเดอร์แมนนะครับเซเลนเดอร์แมนมันมาผิดเรื่องครับเดี๋ยวนี้เอนเดอร์แมนครับจุดแล้วนะครับนี่นะครับทะลึกนะครับนี่ครับยังมีตูนอยู่นะครับข้างล่างครับดูข้างล่างมีนะครับยังนอนทางเลยครับนี่นะครับโคตรลึกเลยนะครับข้างล่างลึกมากเลยครับขุดต่อครับขุดต่อครับขุดต่อครับไม่สุดไม่เลิกครับไม่สุดไม่เลิกนะครับไม่สุดไม่เลิกสุดไปต้องนานแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยวครับคุณรอแป๊บนึงนะครับผมจะทำแบบนี้เองนี่เองนี่ครับผมทำแบบนี้นะครับผมไม่เมื่อกี้นะครับผมลืมพูดอะไรนะครับนี่นะครับผมเพลินไปหน่อยครับผมไม่ได้พูดเลยผมไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้ผมเพลินไปหน่อยครับที่ผมไม่ได้พูดเลยผมเพลินไปหน่อยผมวางระเบิดจนเพลินไปหน่อยครับผมไม่ได้พูดนี่ครับซึ่งวางได้เยอะเท่านี้แล้วนะครับผมวางจนเพลินไปหน่อยครับไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวครับผมวางบล็อกนี้นะครับต้องวางให้หมดนะครับนี่ครับจะเสร็จแล้วครับ
จุดแล้วจะอยู่ตรงนี้นะปัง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 นะครับเฮ้ยผมจะบินแล้วครับจะบินแล้วครับจะบินแล้วครับนี่ครับที่รู้ตอนนี้ครับผมบั๊กครับที่รู้ตอนนี้ครับผมบั๊กครับแล้วผมก็ต้องนอนเลยครับเพราะมันมืดครับเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นครับโอเคนอนหลับนี่จะมาแล้วแล้วก็จะมานี่เลยเราก็จะมาหาอะไรทำกันนะครับมาเอาบล็อกแมกมากับอะไรรอดูได้เลยนะครับยังไม่ได้บอกนะครับกับอะไรรอดูได้เลยนะครับมีใครรู้มั้งไหมครับว่าไข่ไก่คืออะไรคือไข่ครับไปไม่ได้ต้องการทำไมครับไม่ใช่ไข่นี้ครับเอาผิดไข่เอาผิดฟองแล้วครับอันนี้คืออะไรอ่ะผมยังไม่เคยเห็นเลยเต่านะครับเต่าจะไปปล่อยเต่านะครับปล่อยเต่านะครับปล่อยเต่าไปสิปล่อยเต่านะครับแล้วเราก็จะมาไฟเราจะมาเผาเต่านะครับเดี๋ยวนะครับนี่ครับก็จะมาเผาเต่ากันนะครับตายนี่นะครับเต่าตัวใหญ่นะครับเต่าเนี่ยปล่อยเต่าให้เยอะๆเลยครับปล่อยเต่าให้เยอะๆเลยครับเต่านะครับเต่านี่จะเป็นเกาะเต่าแล้วครับกลายเป็นเกาะเต่าแล้วนะครับกลายเป็นเกาะเต่าแน่ผมว่านะครับผมจะสร้างเกาะเต่านะครับเกาะที่มีเต่าอยู่เป็นจำนวนมากครับคือเกาะนี้นี่เองโอ้ my god เกาะเต่ายักษ์ผมจะหาไข่ที่มันแปลกๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่ามันคือไข่อะไรบ้างไข่นี้นะครับไข่นี้ครับไข่อันนี้นะครับคืออะไรไข่นี้นะครับ